ผู้กับตีมอร์ที่ลงสนามพร้อมแค่ไหนยังไงครับก็พร้อม100%ครับแล้วก็ทุกคนก็เป้าหมายเหมือนเดิมครับเก็บ3 แต้มนะครับเราไม่ประมาทแล้วครับเจอไม่ว่าเจอใครก็ตามครับผมเมื่อวานเป็นวันเกิดตังด้วยเป็นไงบ้างครับพูดถึงครับก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็ทางชุดใหญ่ด้วยครับที่อวยพรวันเกิดให้แล้วก็แฟนบอลหรือแฟนคลับทุกคนนะครับก็ขอบคุณครับ